คาบสมุทรอิตาลีดินแดนที่มีรูปร่างคล้ายรองเท้าบูททอดยาวลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แต่เป็นเสมือนผืนผ้าใบผืนใหญ่ที่มนุษยชาติได้แต่งแต้มเรื่องราวแห่งความรุ่งโรจน์การล่มสลายและการเกิดใหม่มานับพันปีเรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในยุคที่มนุษย์ยังคงเป็นเพียงผู้พักพิงในถ้ำและผู้ตามล่าหาอาหารในช่วงยุคหินเก่าแผ่นดินนี้เต็มไปด้วยป่าทึบและสัตว์ร่องรอยแรกเริ่มของมนุษย์ในอิตาลีถูกค้นพบตามถ้ำต่างๆเช่นถ้ำฟูมาเน่ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและต่อมาคือโฮโมเซเปียนส์ได้ใช้ผืนดินนี้เป็นแหล่งพักพิงและดำรงชีพมาเนินนานก่อนที่แนวคิดเรื่องรัฐหรือชาติจะถือกำเนิดขึ้นเมื่อการเวลาล่วงเลยเข้าสู่ยุคหินใหม่อากาศที่อบอุ่นขึ้นทำให้วิถีชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปมนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะเพาะปลูกและตั้งถิ่นฐานการค้นพบมนุษย์น้ำแข็งเอิร์ธซี่บนเทือกเขาแอลป์เป็นดั่งหน้าต่างวิเศษที่เปิดให้เราเห็นถึงชีวิตความรู้ทางการแพทย์เบื้องต้นและเทคโนโลยีการทำอาวุธของผู้คนในยุคทองแดงการตั้งถิ่นฐานเริ่มพัฒนาเป็นชุมชนที่ซับซ้อนขึ้นเช่นวัฒนธรรมวิลลาโนวาในช่วงยุคหินเหล็กซึ่งเป็นกลุ่มคนแรกๆที่เริ่มนำเหล็กมาใช้และมีธรรมเนียมการเผาศพและเก็บเท่ากระดูกไว้ในโกฐรูปร่างคล้ายกระท่อมซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการให้ความสำคัญกับบ้านอย่างลึกซึ้งในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของยุโรปยังคงจมอยู่ในความเงียบงันของชุมชนเกษตรกรรมขนาดเล็กบริเวณตอนกลางของอิตาลีหรือแคว้นทัสกานีในปัจจุบันกลับสว่างไสวด้วยอารยธรรมที่ก้าวหน้าและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งนั่นคืออารยธรรมอีทรัสกันชาวอีทรัสกันไม่ใช่จักรวรรดิที่เป็นหนึ่งเดียวแต่เป็นเครือข่ายของนครรัฐอิสระที่ตั้งอยู่บนเนินเขาแต่ละเมืองปกครองตนเองและเชื่อมโยงกันด้วยภาษาศาสนาและการค้าพวกเขาเป็นนายช่างโลหะที่หาตัวจับยากรังสรรค์เครื่องประดับทองคำที่วิจิตรบรรจงและอาวุธสำริดที่แข็งแกร่งสังคมอีทรัสกันมีความเป็นเอกลักษณ์ตรงที่สตรีมีสิทธิและสถานะทางสังคมที่สูงกว่าหลายอารยธรรมในยุคเดียวกันพวกเธอสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์และมีชื่อปรากฏบนหลุมศพร่วมกับสามีสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของชาวอีทรัสกันคือความเชื่อเรื่องชีวิตหลังการตายพวกเขาสร้างสุสานคนตายที่จำลองบ้านเรือนของคนเป็นอย่างสมบูรณ์แบบผนังสุสานถูกวาดด้วยจิตรกรรมสีสันสดใสที่เล่าเรื่องราวของงานเลี้ยงการเต้นรำและการล่าสัตว์ราวกับว่าความตายเป็นเพียงการเดินทางไปสู่อีกงานเฉลิมฉลองหนึ่งนอกจากนี้พวกเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำนายอนาคตจากการดูตับสัตว์และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งความรู้และวิศวกรรมต่างๆของพวกเขาเช่นการสร้างซุ้มโค้งและระบบระบายน้ำจะเป็นรากฐานสำคัญให้กับอารยธรรมที่จะก้าวขึ้นมาท้าทายพวกเขาในเวลาต่อมาในขณะที่อีทรัสกันครอบครองภาคกลางทางตอนใต้ของคาบสมุทรและเกาะซิซิลีกลับถูกแต่งแต้มด้วยสีสันของอารยธรรมกรีกตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาลชาวกรีกที่แสวงหาพื้นที่ทำกินและโอกาสทางการค้าได้ล่องเรือมาตั้งอาณานิคมตามชายฝั่งดินแดนแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองมากจนถูกขนานนามว่าแมกนา กรีเชียหรือกรีซที่ยิ่งใหญ่ชาวกรีกได้นำมาเพียงแค่มะกอกและองุ่นแต่พวกเขานำตัวอักษรปรัชญาศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบวิหารหินอ่อนมาด้วยเมืองอย่างซิราคูซาและนีอาโปลิสเนเปิลส์ในปัจจุบันกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดการผสมผสานระหว่างชนพื้นเมืองอิตาลีอีทรัสกันและกรีกทำให้คาบสมุทรแห่งนี้กลายเป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณท่ามกลางอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ทั้งทางเหนือและทางใต้บนเนินเขาเล็กๆ7ลูกริมแม่น้ำไทเบอร์มีชุมชนคนเลี้ยงแกะและเกษตรกรเล็กๆรวมตัวกันอยู่ตำนานเล่าขานว่าเมืองแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี753ก่อนคริสตกาลโดยพี่น้องฝาแฝดโรมิวลุสและรีมุสผู้ถูกทอดทิ้งและได้รับการเลี้ยงดูโดยหมาป่าตัวเมีย
โรมิวลุสได้สังหารน้องชายของตนในข้อพิพาทเรื่องการสร้างกำแพงเมืองและตั้งชื่อเมืองนี้ตามชื่อของเขาว่าโรมแม้ตำนานจะเต็มไปด้วยมนต์ขลังแต่ในความเป็นจริงทางโบราณคดีโรมเติบโตขึ้นจากการเป็นจุดตัดทางการค้าที่สำคัญริมแม่น้ำไทเบอร์ซึ่งเป็นเส้นทางค้าเกลือในช่วงแรกโรมปกครองด้วยระบอบกษัตริย์มีกษัตริย์ปกครองต่อเนื่องกัน7พระองค์กษัตริย์องค์แรกๆเป็นชาวลาตินและซาบินแต่ในยุคหลังโรมตกอยู่ใต้อิทธิพลของกษัตริย์เชื้อสายอีทรัสกันซึ่งได้นำเทคโนโลยีการสร้างเมืองที่ทันสมัยมาสู่โรมเช่นการสร้างระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ครัวก้าแม็กซิมาที่เปลี่ยนพื้นที่ลุ่มน้ำขังเป็นศูนย์กลางของเมืองหรือที่รู้จักกันในนามว่าโรมันฟอรันแต่อำนาจที่ปราศจากการตรวจสอบย่อมนำมาซึ่งการกดขี่กษัตริย์องค์ที่7และองค์สุดท้ายลูเซียสทาควินผู้หญิงพยองปกครองด้วยความโหดร้ายและกดขี่ข่มเหงฟางเส้นสุดท้ายขาดลงเมื่อลูกชายของเขาได้กระทำการย่ำยีลูครีเชียหญิงขุนนางชาวโรมันที่ยึดมั่นในเกียรติยศจนเธอตัดสินใจปลิดชีพตนเองเหตุการณ์นี้จุดชนวนความโกรธแค้นให้แก่ชาวโรมนำโดยลูเซียสจูเนียสบรูตัสพวกเขาได้ลุกฮือขึ้นขับไล่กษัตริย์ทาควินออกจากเมืองในปี509ก่อนคริสตกาลการล่มสลายของระบอบกษัตริย์ในวันนั้นไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนผู้ปกครองแต่เป็นการถือกำเนิดของแนวคิดทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแนวคิดหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั่นคือการประกาศว่าโรมจะไม่ยอมก้มหัวให้กษัตริย์องค์ใดอีกต่อไปเมื่อโรมปฏิเสธระบอบกษัตริย์พวกเขาได้สร้างระบบการปกครองใหม่ที่เรียกว่าสาธารณรัฐหรือ Res Publica ซึ่งแปลว่ากิจการของสาธารณชนนี่คือยุคที่โรมเริ่มเปลี่ยนผ่านจากเมืองเล็กๆริมแม่น้ำสู่มหาอำนาจที่จะกำหนดชะตากรรมของโลกตะวันตกหัวใจของสาธารณรัฐโรมันคือการคานอำนาจเพื่อป้องกันไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งตั้งตนเป็นกษัตริย์ได้อีกโรมถูกขับเคลื่อนโดยกงสูง2 คนที่มีอำนาจเท่าเทียมกันและอยู่ในตำแหน่งเพียงปีเดียวโดยได้รับคำปรึกษาจากวุฒิสภาหรือเซเนตซึ่งประกอบด้วยกลุ่มขุนนางชั้นสูงหรือ Patrician อย่างไรก็ตามสังคมโรมันในช่วงต้นไม่ได้ราบรื่นประชาชนธรรมดาหรือ plebeians ที่เป็นกำลังหลักในกองทัพและภาคการเกษตรกลับไม่มีสิทธิทางการเมืองความขัดแย้งนี้นำไปสู่การประท้วงหยุดงานและละทิ้งเมืองของกลุ่ม plebeians จนในที่สุดชนชั้นนำต้องยอมประนีประนอมนำไปสู่การสลักกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกของโรมคือกฎหมาย12โต๊ะและการตั้งตำแหน่งผู้แทนราษฎรที่สามารถยับยั้งกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมได้ตัวอักษรย่อ SPQR ที่แปลว่าวุฒิสภาและประชาชนชาวโรมจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของรัฐเมื่อโรมรวบรวมคาบสมุทรอิตาลีตอนใต้ได้สำเร็จพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้นนั่นคือคาร์เทจนครรัฐการค้าอันมั่งคั่งในแอฟริกาเหนือการปะทะกันเพื่อแย่งชิงเกาะซิซิลีเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามพิวนิกครั้งที่1โรมซึ่งแต่เดิมเก่งแต่การรบบนบกได้เรียนรู้วิธีต่อเรือจากซากเรือคาร์เทจที่เกยตื้นและใช้กลยุทธ์สร้างสะพานเชื่อมเรือเพื่อเปลี่ยนการรบทางน้ำให้เป็นการรบประชิดตัวแบบบนบกจนสามารถเอาชนะคาร์เทจได้ในที่สุดแต่บาดแผลจากสงครามครั้งแรกนำมาสู่ความแค้นในสงครามพิวนิกครั้งที่2ซึ่งเป็นสงครามที่สร้างชื่อให้กับหนึ่งในยอดแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฮานิบาลบาร์กาแห่งคาร์เทจฮานิบาลทำสิ่งที่โรมไม่คาดคิดเขาเดินทัพพร้อมกองทัพทหารและช้างศึกข้ามเทือกเขาแอลป์ที่หนาวเหน็บเข้าจู่โจมคาบสมุทรอิตาลีจากทางเหนือฮานิบาลบดขยี้กองทัพโรมันครั้งแล้วครั้งเล่าโดยเฉพาะที่สมรภูมิคาไนที่ถือเป็นความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดของโรมทว่าโรมไม่ยอมจำนนพวกเขาใช้นโยบายถ่วงเวลาไม่ปะทะโดยตรงกับฮานิบาลในอิตาลีและส่งแม่ทัพหนุ่มสกิปปิโอแอฟริกานุสนำทัพไปตีตรงใจกลางของคาร์เทจในแอฟริกาเหนือบีบให้ฮานิบาลต้องถอยทัพกลับไปปกป้องบ้านเกิดและพ่ายแพ้ให้กับโรมในสมรภูมิซามาในที่สุดสงครามพิวนิกครั้งที่3ก็จบลงด้วยการที่โรมทำลายล้างเมืองคาร์เทจจนราบคาบเผาทำลายทุกสิ่งและก้าวขึ้นเป็นเจ้าแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอย่างเบ็ดเสร็จ
ชัยชนะเหนือคาร์เทจและกรีซนำพาทาสและสมบัติมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่โรมแต่ความมั่งคั่งนี้กลับตกอยู่ในมือของชนชั้นนำพวกเขาสร้างไร่ขนาดใหญ่ที่ใช้แรงงานทาสทำให้เกษตรกรรายย่อยชาวโรมันต้องล้มละลายและหลั่งไหลเข้ามาเป็นคนไร้บ้านในเมืองหลวงความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงนำไปสู่ความพยายามปฏิรูปที่ดินโดยพี่น้องตระกูลกรักคุสแต่ทั้งคู่กลับถูกลอบสังหารโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมในวุฒิสภานี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความรุนแรงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในโรมวิกฤตนี้เปิดทางให้เหล่าแม่ทัพที่เก่งกาจก้าวขึ้นมามีอำนาจเหนือกฎหมายกองทัพโรมันไม่ได้จงรักภักดีต่อวุฒิสภาอีกต่อไปแต่จงรักภักดีต่อแม่ทัพผู้จ่ายเงินเดือนและแบ่งปันเสบียงให้พวกตนนำไปสู่สงครามกลางเมืองอันโหดร้ายระหว่างแม่ทัพอย่างมาริอุสและสุลลาความวุ่นวายทางการเมืองพุ่งสูงสุดในยุคของบุรุษผู้หนึ่งที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาลจูเลียสซีซ่าเป็นแม่ทัพที่ชาญฉลาดและนักการเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์หลังจากพิชิตดินแดนโกฝรั่งเศสในปัจจุบันจนสำเร็จวุฒิสภาที่หวาดระแวงในอำนาจของเขาได้สั่งให้ซีซ่าปลดอาวุธกองทัพและกลับโรมในฐานะพลเรือนในวันที่10 มกราคม 49 ปีก่อนคริสตกาลซีซ่าตัดสินใจทำสิ่งที่ท้าทายที่สุดเขานำกองทัพข้ามแม่น้ำรูบิคอนซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนห้ามนำทัพเข้าอิตาลีพร้อมกล่าวอมตะวาจาว่าลูกเต๋าถูกทอดทิ้งแล้วหรืออาริยาอิกตาเอสอันหมายถึงการตัดสินใจที่ไม่อาจหันหลังกลับสงครามกลางเมืองปะทุขึ้นซีซ่าเอาชนะปอมปีคู่แข่งของเขาได้และตั้งตนเป็นผู้เผด็จการตลอดชีพแต่กลุ่มวุฒิสมาชิกที่ยังฝันถึงการฟื้นฟูสาธารณรัฐนำโดยบรูตัสและแคสเซียสได้รุมสังหารซีซ่ากลางวุฒิสภาในวันที่15 มีนาคมปี 44 ก่อนคริสตกาลเลือดของซีซ่าไม่ได้นำสาธารณรัฐกลับมาแต่กลับจุดชนวนสงครามกลางครั้งสุดท้ายออกตาเวียนทายาททางการเมืองของซีซ่าได้ร่วมมือกับมาร์กแอนโทนีกวาดล้างผู้สังหารซีซ่าก่อนที่ทั้งสองจะหันมาห้ำหั่นกันเองออกตาเวียนบทขยี้กองทัพเรือของแอนโทนีและคลีโอพัตราแห่งอียิปต์ในสมรภูมิแอคเทียมเมื่อกวาดล้างศัตรูหมดสิ้นออกตาเวียนได้คืนอำนาจในนามให้แก่วุฒิสภาแต่ในความเป็นจริงเขากุมอำนาจเบ็ดเสร็จในปี 27 ก่อนคริสตกาลวุฒิสภาได้ถวายสมญานามอันศักดิ์สิทธิ์ให้เขาว่าออกัสตัสการก้าวขึ้นสู่อำนาจของออกัสตัสไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนฐานผู้นำแต่เป็นการจัดระเบียบโลกตะวันตกเสียใหม่ออกัสตัสเรียนรู้จากความผิดพลาดของจูเลียสซีซ่าผู้เป็นลุงบุญธรรมเขาไม่ได้เรียกตนเองว่ากษัตริย์หรือผู้เผด็จการแต่ใช้คำว่า Princeps ซึ่งแปลว่าพลเมืองอันดับหนึ่งทว่าในความเป็นจริงเขากุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งทางทหารการเมืองและศาสนาการปกครองอันชาญฉลาดของเขานำมาซึ่งยุคสมัยที่เรียกว่า Pax Romana หรือสันติภาพแห่งโรมซึ่งกินเวลายาวนานกว่า200 ปีในยุคสันติภาพนี้จักรวรรดิโรมันแผ่ขยายอิทธิพลตั้งแต่อังกฤษไปจนถึงอียิปต์จากสเปนไปจนถึงแม่น้ำยูเฟรติสโรมไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหารในการรักษาอำนาจแต่ใช้ความเจริญเป็นเครื่องมือในการกลืนกินวัฒนธรรมอื่นหรือ Romanization ออกัสตัสเคยกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้ารับมอบกรุงโรมที่สร้างด้วยอิฐแต่ส่งมอบกรุงโรมที่สร้างด้วยหินอ่อนวิศวกรรมโรมันก้าวหน้าถึงขีดสุดการคิดค้นคอนกรีตโรมันซึ่งผสมเท่าภูเขาไฟทำให้สิ่งก่อสร้างมีความแข็งแรงทนทานแม้กระทั่งใต้น้ำทั่วทั้งจักรวรรดิถูกเชื่อมต่อกันด้วยระบบถนนที่ปูด้วยหินอย่างดีเยี่ยมยาวกว่า 80,000 กิโลเมตรดังคำกล่าวที่ว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมระบบสะพานส่งน้ำหรือแอควาดักขนาดยักษ์ถูกสร้างขึ้นเพื่อลำเลียงน้ำจืดสะอาดจากภูเขาเข้าสู่ใจกลางเมืองรองรับการใช้งานของโรงอาบน้ำสาธารณะหรือเทอร์เมซึ่งเป็นศูนย์กลางทางสังคมของชาวโรมันเพื่อควบคุมประชากรนับล้านในเมืองหลวงจักรพรรดิได้ใช้นโยบายขนมปังและละครสัตว์นั่นคือการแจกจ่ายธัญพืชฟรีและการจัดความบันเทิงอันตื่นตาตื่นใจ
สถาปัตยกรรมที่สะท้อนภาพนี้ได้ชัดที่สุดคือโคลอสเซียมอัศจรรย์ขนาดยักษ์ที่จุผู้ชมได้กว่า 50,000 คนที่ซึ่งเหล่านักสู้แกลดิเอเตอร์สัตว์ป่าหายากและนักโทษต้องหลั่งเลือดเพื่อความบันเทิงของมวลชนจุดสูงสุดของจักรวรรดิโรมันเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 2ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิผู้ทรงธรรมทั้ง5เนอร์ว่าทราจันเฮเดรียนอันโตนินัสไพอัสและมาร์คัสโอเรลิอุสในยุคของทราจันจักรวรรดิโรมันมีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ขณะที่ยุคของเฮเดรียนเน้นการสร้างแนวป้องกันชายแดนเช่นกำแพงเฮเดรียนในเกาะอังกฤษและสถาปัตยกรรมชิ้นเอกอย่างแพนธีออนวิหารทรงโดมที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณและจบลงที่มาร์คัสโอเรลิอุสจักรพรรดินักปรัชญาผู้ต้องเผชิญกับโรคระบาดและการรุกรานจากชนเผ่าเยอรมนิกที่ชายแดนเมื่อมาร์คัสโอเรลิอุสสิ้นพระชนสันติภาพก็สิ้นสุดลงจักรวรรดิเข้าสู่วิกฤตการณ์ศตวรรษที่ 3กองทัพตั้งและปลดจักรพรรดิตามใจชอบเกิดสงครามกลางเมืองอย่างต่อเนื่องเศรษฐกิจตกต่ำเงินตราเสื่อมค่าและเกิดโรคระบาดร้ายแรงจักรวรรดิเกือบจะล่มสลายจนกระทั่งการก้าวขึ้นสู่อำนาจของจักรพรรดิไดโอคลีเชียนตระหนักว่าจักรวรรดินี้ใหญ่เกินกว่าที่คนเพียงคนเดียวจะปกครองได้เขาจึงทำการปฏิรูปครั้งใหญ่ด้วยการแบ่งจักรวรรดิออกเป็น2 ส่วนคือตะวันตกและตะวันออกและริเริ่มระบบปกครองร่วม4 คนหรือจัตุราธิปไตยแม้ระบบ4 ผู้นำจะล่มสลายหลังเขาลงจากอำนาจแต่แนวคิดการแบ่งแยกตะวันตกตะวันออกได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนถาวรในตอนต้นศตวรรษที่4จักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชหรือคอนสแตนตินเดอะเกรทได้ทำสงครามรวบรวมจักรวรรดิให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งตำนานเล่าว่าก่อนสมรภูมิสะพานมิลเวียนเขาได้เห็นนิมิตรูปไม้กางเขนบนท้องฟ้าพร้อมข้อความว่าจงชนะด้วยเครื่องหมายนี้คอนสแตนตินได้รับชัยชนะและได้ออกกฤษฎีกาแห่งมิลานในปีคศ313ซึ่งประกาศให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาคริสต์ศาสนาที่เคยถูกกวาดล้างและกดขี่อย่างหนักจึงหลุดพ้นจากการหลบซ่อนและก้าวขึ้นมาเป็นศาสนาที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือคอนสแตนตินได้ย้ายเมืองหลวงจากโรมที่เสื่อมโทรมไปยังเมืองไบแซนเทียมทางตะวันออกและตั้งชื่อใหม่ว่าคอนสแตนติโนเปิลปัจจุบันคืออิสตันบูลการย้ายศูนย์กลางอำนาจนี้ทำให้โรมและอิตาลีสูญเสียความสำคัญทางการเมืองและถูกปล่อยให้เผชิญกับภัยคุกคามตามลำพังในศตวรรษที่5จักรวรรดิโรมันตะวันตกอ่อนแอลงอย่างหนักจากเศรษฐกิจที่ล่มสลายการคอร์รัปชันและการพึ่งพาทหารรับจ้างชาวต่างชาติประจวบเหมาะกับการที่ชนเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้าที่ดุร้ายอย่างชาวฮันส์นำโดยอัตติลาได้บุกทะลวงยุโรปบีบให้ชนเผ่าเยอรมนิกต่างๆเช่นกอธและแวนดัลส์ต้องหนีตายทะลักข้ามพรมแดนเข้าสู่จักรวรรดิโรมันความไร้ความสามารถในการต้านทานผู้รุกรานนำไปสู่เหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกโบราณในปีคศ410กองทัพวิสิกอธนำโดยกษัตริย์อลาริกได้บุกเข้าปล้นสะดมกรุงโรมเมืองหลวงที่ผู้คนเชื่อว่าอมตะถูกเผาทำลายและย่ำยีในที่สุดวาระสุดท้ายก็มาถึงในปีคศ476เมื่อแม่ทัพทหารรับจ้างชาวเยอรมนิกนามว่าโอโดอาเซอร์ได้ทำการปลดจักรพรรดิองค์สุดท้ายของโรมตะวันตกซึ่งบังเอิญมีชื่อเหมือนผู้ก่อตั้งเมืองว่าโรมูลุสออกุสตูลุสลงจากบัลลังก์โอโดอาเซอร์ไม่ได้ตั้งตนเป็นจักรพรรดิแต่ส่งเครื่องหมายราชอิสริยาภรณ์กลับไปยังคอนสแตนติโนเปิลพร้อมประกาศว่าจักรวรรดิฝั่งตะวันตกไม่จำเป็นต้องมีจักรพรรดิอีกต่อไปเมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายลงในปีคริสตศักราช476คาบสมุทรอิตาลีไม่ได้กลายเป็นแผ่นดินร้างแต่กลับกลายเป็นสมรภูมิแห่งการแย่งชิงอำนาจโอโดอาเซอร์ปกครองอิตาลีได้ไม่นานนักก่อนที่จะถูกกองทัพชนเผ่าออสโตรกอธนำโดยพระเจ้าทีโอดอริกมหาราชบุกเข้ายึดครองแม้จะเป็นชนเผ่าที่ชาวโรมันมองว่าเป็นอนารยชนแต่ทีโอดอริกกลับชื่นชมอารยธรรมโรมันเขาปกครองอิตาลีด้วยความสงบสุขโดยยังคงรักษากฎหมายและสถาบันวุฒิสภาของโรมันเอาไว้
ความสงบสุขอยู่ได้ไม่นานเมื่อจักรพรรดิจัสติเนียนแห่งจักรวรรดิโรมันตะวันออกหรือไบเซนไทน์ปรารถนาที่จะทวงคืนแผ่นดินแม่และรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของโรมพระองค์ส่งแม่ทัพเบลิซาริอุสยกทัพเข้าสู่อิตาลีนำไปสู่สงครามกอธิกที่ยืดเยื้อยาวนานเกือบ 20 ปีสงครามครั้งนี้สร้างความพินาศอย่างประเมินค่าไม่ได้แก่อิตาลีกรุงโรมที่เคยมีประชากรนับล้านถูกทิ้งร้างระบบสะพานส่งน้ำถูกทำลายโรคระบาดและความอดอยากกวาดล้างผู้คนแม้ไบเซนไทน์จะชนะและยึดอิตาลีกลับคืนมาได้แต่ชัยชนะนี้แลกมาด้วยซากปรักหักพังและเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของอารยธรรมโรมันโบราณในอิตาลีอย่างถาวรความบอบช้ำจากสงครามกอธิกทำให้อิตาลีอ่อนแอเกินกว่าจะป้องกันตนเองได้ในปีคริสตศักราช 568 ชนเผ่าเยอรมนิกกลุ่มใหม่ที่ดุดันและไร้ปราณี นามว่าลอมบาร์ดได้หลั่งไหลข้ามเทือกเขาแอลฟ์เข้ามาชาวลอมบาร์ดยึดครองพื้นที่ทางเหนือและตอนกลางของอิตาลีแขวนลอมบาร์เดียในปัจจุบันยังคงใช้ชื่อตามพวกเขาในขณะที่กองทัพไบเซนไทน์ยังคงยึดพื้นที่ตามชายฝั่งกรุงโรมเมืองราเวนนาและพื้นที่ทางใต้เหตุการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในประวัติศาสตร์อิตาลีเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการแบ่งแยกอิตาลีคาบสมุทรแห่งนี้จะไม่กลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกเลยเป็นเวลากว่า 1,300 ปีเมื่อชาวลอมบาร์ดเริ่มรุกคืบเข้าใกล้กรุงโรมองค์สันตะปาปาแห่งคริสตจักรที่ขาดที่พึ่งจึงตัดสินใจหันหน้าไปขอความช่วยเหลือจากชนเผ่าแฟรงก์ในดินแดนโกกษัตริย์ของชาวแฟรงก์ได้ยกทัพมาปราบปรามลอมบาร์ดและมอบดินแดนตอนกลางของอิตาลีให้แก่คริสตจักรก่อให้เกิดเป็นรัฐสันตะปาปาที่มีองค์สันตะปาปาเป็นประมุขทั้งทางศาสนาและทางโลกต่อมาในปีคศ 800 องค์สันตะปาปาได้สวมมงกุฎให้กษัตริย์ชาเลอร์แนนแห่งชาวแฟรงก์ขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะกลายเป็นขั้วอำนาจหลักที่ขับเคี่ยวกับศาสนจักรตลอดช่วงยุคกลางในขณะที่ภาคเหนือและภาคกลางพัวพันอยู่กับการเมืองของพระสันตะปาปาและจักรพรรดิภาคใต้ของอิตาลีและเกาะซิซิลีกลับมีเส้นทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในศตวรรษที่ 9 ชาวอาหรับและมุสลิมจากแอฟริกาเหนือได้เข้ายึดครองซิซิลีและตั้งเอมิเรตแห่งซิซิลีพวกเขานำเทคโนโลยีการชลประทานการปลูกส้มเลมอนและอ้อยเข้ามาทำให้ซิซิลีกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่มั่งคั่งและก้าวหน้าทางวิทยาการต่อมาในศตวรรษที่ 11 นักรบรับจ้างชาวนอร์แมนหรือลูกหลานไวกิ้งจากฝรั่งเศสได้เข้ามายึดครองพื้นที่ตอนใต้ทั้งหมดและซิซิลีก่อตั้งเป็นราชอาณาจักรซิซิลีพวกเขาไม่ได้ทำลายวัฒนธรรมเดิมแต่กลับผสมผสานศิลปะไบเซนไทน์อาหรับและยุโรปเหนือเข้าด้วยกันเกิดเป็นราชสำนักที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและอดทนอดกลั้นต่อความแตกต่างทางศาสนามากที่สุดแห่งหนึ่งในยุคกลางตัดกลับมาที่ภาคเหนือและภาคกลางในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13 อำนาจของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลถึงเยอรมนีเริ่มเสื่อมถอยลงเมืองต่างๆในอิตาลีจึงเริ่มจัดการปกครองตนเองในรูปแบบที่เรียกว่าคอมมูนหรือนครรัฐอิสระพวกเขาสร้างความมั่งคั่งจากการค้าขายงานฝีมือและระบบธนาคารเมืองชายฝั่งอย่างเวนิสเจนัวปิซ่าและอามัลฟีก้าวขึ้นเป็นสาธารณรัฐทางทะเลกองเรือของพวกเขาผูกขาดการค้าเครื่องเทศและผ้าไหมกับดินแดนตะวันออกกลางและเอเชียเวนิสโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลายเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่มั่งคั่งมหาศาลปกครองโดยสภาขุนนางและผู้ว่าการที่เรียกว่าโดชอย่างไรก็ตามนครรัฐเหล่านี้ไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขพวกเขาทำสงครามแก่งแย่งผลประโยชน์กันเองอย่างดุเดือดภายในนครรัฐแต่ละแห่งยังแตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่ายคือฝ่ายเกวลฟ์ที่สนับสนุนอำนาจของพระสันตะปาปาและฝ่ายกิเบลินที่สนับสนุนอำนาจของจักรพรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ความขัดแย้งนี้นองเลือดและฝังรากลึกนำไปสู่การนิรเทศบุคคลสำคัญมากมายรวมถึงดานเต้อาลิเกรีกวีเอกผู้ประพันธ์ The Divine Comedyแต่ในท่ามกลางความแตกแยกสงครามและวิกฤตการณ์ใหญ่อย่างกาฬโรคหรือ The Black Death ที่ฆ่าชีวิตประชากรอิตาลีไปกว่าครึ่งในกลางศตวรรษที่ 14 เมล็ดพันธุ์แห่งยุคสมัยใหม่กำลังงอกงาม
ความมั่งคั่งมหาศาลที่กระจุกตัวอยู่ในมือของกลุ่มพ่อค้าและนายธนาคารโดยเฉพาะตระกูลเมดิชีแห่งนครรัฐฟลอเรนซ์ได้นำมาใช้เป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะวิทยาการชาวอิตาลีเริ่มมองข้ามความมืดมนของยุคกลางและหันกลับไปรื้อฟื้นภูมิปัญญาศิลปะและปรัชญาของกรีกและโรมันโบราณพวกเขาเริ่มให้ความสำคัญกับมนุษยนิยมซึ่งเชื่อมั่นในศักยภาพและความงามของมนุษย์ไม่ใช่เพียงแค่การรอคอยชีวิตหลังความตายตามคำสอนของศาสนจักรแต่เพียงอย่างเดียวฟลอเรนซ์กลายเป็นเบ้าหลอมของอัจฉริยะบุคคลและนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการที่จะเปล่งประกายแสงสว่างและเปลี่ยนผ่านยุโรปเข้าสู่ยุคใหม่หากยุคกลางคือช่วงเวลาแห่งการก่อร่างสร้างตัวและแบ่งฝักแบ่งฝ่ายศตวรรษที่ 15 และ 16 ก็คือยุคที่อิตาลีได้เปล่งประกายเจิดจรัสที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นยุคที่ความมั่งคั่งและศิลปะวิทยาการไม่อาจปกป้องคาบสมุทรแห่งนี้ได้จากความทะเยอทะยานของมหาอำนาจเพื่อนบ้านได้เลยศูนย์กลางของพายุแห่งความสร้างสรรค์นี้อยู่ที่ฟลอเรนซ์ภายใต้การนำของลอเรนโซผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลเมดิชีฟลอเรนซ์ไม่ได้เป็นเพียงนครรัฐที่ร่ำรวยแต่เป็นสวรรค์ของเหล่านักคิดและศิลปินลอเรนโซใช้ความมั่งคั่งมหาศาลอุปถัมภ์ศิลปินอย่างบอตติเชลลีและเลโอนาร์โด ดาวินชีผู้เป็นตัวแทนของมนุษย์เรเนซองส์อย่างแท้จริงดาวินชีไม่ได้เป็นแค่จิตรกรแต่เป็นวิศวกรนักกายวิภาคศาสตร์และนักประดิษฐ์ที่มองโลกด้วยสายตาของการตั้งคำถามและพิสูจน์ด้วยเหตุผลความรุ่งโรจน์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ฟลอเรนซ์ศาสนจักรในกรุงโรมซึ่งฟื้นตัวจากความเสื่อมโทรมในยุคกลางได้เปลี่ยนสมเด็จพระสันตะปาปาให้กลายเป็นเสมือนเจ้าชายแห่งทางโลกพระสันตะปาปาหลายพระองค์เช่นอเล็กซานเดอร์ที่ 6 แห่งตระกูลบอร์เจียและจูเลียสที่ 2ผู้ได้รับฉายาว่าพระสันตะปาปานักรบได้ใช้เงินก้อนโตที่เก็บจากคริสตศาสนิกชนทั่วยุโรปมาจ้างศิลปินเอกเพื่อประดับประดากรุงโรมให้ยิ่งใหญ่กว่ายุคจักรวรรดิมิเกลันเจโลถูกเรียกตัวมาวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังบนเพดานโบสถ์น้อยซิสตีนชาเปลและราฟาเอลได้รับมอบหมายให้ตกแต่งห้องพักส่วนพระองค์สิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่อย่างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ถูกวางศิลาฤกษ์อิตาลีในเวลานั้นคือดินแดนที่เจริญที่สุดร่ำรวยที่สุดและมีวัฒนธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดในยุโรปทว่าความงดงามเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานทางการเมืองที่เปราะบางอย่างยิ่งนครรัฐต่างๆทั้งฟลอเรนซ์เวนิสมิลานเนเปิลส์และรัฐสันตะปาปาแม้จะรักษาสมดุลแห่งอำนาจไว้ได้ชั่วคราวผ่านสนธิสัญญาสันติภาพแห่งโลดีแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะหักหลังและทำสงครามกันเองอยู่เสมอโดยอาศัยกองทหารรับจ้างที่มักจะรบเพื่อเงินมากกว่าความจงรักภักดีความเปราะบางนี้เปิดช่องให้หายนะมาเยือนในปีคศ 1494 เมื่อลูโดวิโก สฟอร์ซาผู้ปกครองมิลานเกิดความขัดแย้งกับนครรัฐเนเปิลส์เขาตัดสินใจทำสิ่งที่กลายเป็นการเปิดประตูสู่นรกนั่นคือการเชิญชวนให้พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 8 แห่งฝรั่งเศสนำทัพเข้ามาในอิตาลีเพื่ออ้างสิทธิ์เหนือบัลลังก์เนเปิลส์เมื่อกองทัพฝรั่งเศสที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรซึ่งประกอบด้วยทหารประจำการที่ฝึกฝนมาอย่างดีและปืนใหญ่ที่ทรงกานุภาพยกข้ามเทือกเขาแอลส์เข้ามาชาวอิตาลีก็ต้องตกตะลึงกองทหารรับจ้างของนครรัฐอิตาลีไม่อาจต้านทานกองทัพแห่งชาติของฝรั่งเศสได้เลยพระเจ้าชาร์ลส์เดินทัพกวาดล้างอิตาลีจากเหนือจรดใต้ได้อย่างง่ายดายราวกับเดินเล่นเหตุการณ์ในปี 1494 ทำให้มหาอำนาจยุโรปอื่นๆตระหนักถึงความจริง2ประการ 1. อิตาลีร่ำรวยมหาศาลและ 2. อิตาลีอ่อนแอและไร้ทางสู้คาบสมุทรแห่งนี้จึงเป็นสมรภูมิเลือดของการต่อสู้เพื่อชิงความเป็นใหญ่ในยุโรประหว่างราชวงศ์วาลัวของฝรั่งเศสและราชวงศ์แฮปสเบิร์กซึ่งครอบครองทั้งสเปนและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นำโดยจักรพรรดิชาร์ลส์ที่ 5
ท่ามกลางความล่มสลายนี้นิโคโล มาคิยาเวลลีนักการทูตชาวฟลอเรนซ์ได้เฝ้ามองความพินาศของบ้านเกิดด้วยความร้าวรานใจเขาได้เขียนหนังสือเรื่องเจ้าผู้ปกครองหรือ The Prince ซึ่งเป็นตำราการเมืองที่สอนให้ผู้นำต้องเด็ดขาดไร้ความปราณีและใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจและปกป้องรัฐโดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีผู้นำที่เข้มแข็งพอที่จะรวมอิตาลีและขับไล่กองทัพต่างชาติออกไปได้แต่ความหวังของมาคิยาเวลลีไม่ได้เกิดขึ้นจริงวิกฤตการณ์ถึงจุดเลวร้ายที่สุดในปีค.ศ. 1527 ในเหตุการณ์การปล้นสะดมกรุงโรมเมื่อกองทัพของจักรพรรดิชาร์ลส์ที่ 5ซึ่งไม่ได้รับเงินเดือนได้ก่อกบฏและบุกเข้าปล้นทำลายกรุงโรมอย่างโหดเหี้ยมทหารรับจ้างชาวเยอรมันและสเปนเข็นฆ่าผู้คนข่มขืนทำลายงานศิลปะและขโมยทรัพย์สมบัติของคริสตจักรสมเด็จพระสันตะปาปาคลีเมนต์ที่ 7ต้องหลบหนีเอาชีวิตรอดไปซ่อนอยู่ในปราสาทซานตังเจโลเหตุการณ์นี้ถือเป็นบาดแผลชะกันที่ปิดฉากความรื่นเริงของยุคเรเนซองส์ชั้นสูงในอิตาลีอย่างเป็นทางการในที่สุดสงครามอิตาลีก็สิ้นสุดลงด้วยสนธิสัญญากาโตกัมเบรซีในปีค.ศ. 1559 สเปนภายใต้ราชวงศ์ฮับสบวกกลายเป็นผู้ชนะและได้ครอบงำอิตาลีอย่างเบ็ดเสร็จสเปนเข้าปกครองมิลานเนเปิลส์ซิซิลีและซาร์ดิเนียโดยตรงนครรัฐอื่นๆที่เหลือแม้จะมีเอกราชในนามแต่ก็ต้องดำเนินนโยบายตามรอยสเปนยุคการปกครองของสเปนหรือ Pax Hispanica นำมาซึ่งความสงบทางการเมืองแต่แลกมาด้วยการกดขี่ทางเศรษฐกิจสเปนเก็บภาษีอย่างหนักเพื่อนำไปทำสงครามในยุโรปสำร้ายอิตาลียังต้องเผชิญกับจุดเปลี่ยนระดับโลกเมื่อโคลัมบัสซึ่งเป็นชาวเจนัวค้นพบทวีปอเมริกาและวาสโกดากามาค้นพบเส้นทางเดินเรือรอบแอฟริกาไปอินเดียศูนย์กลางการค้าโลกได้ย้ายจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกเวนิสและเจนัวที่เคยผูกขาดการค้าจึงสูญเสียรายได้มหาศาลเศรษฐกิจอิตาลีเข้าสู่ภาวะซบเซาอย่างหนักและประชากรยังถูกโจมตีด้วยกาฬโรคระบาดครั้งใหญ่ในปี 1630 ที่ฆ่าชีวิตคนไปนับล้านในด้านศาสนาเมื่อศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เริ่มแพร่หลายในยุโรปตอนเหนือศาสนาจักรคาทอลิกในอิตาลีจึงตอบโต้ด้วยการปฏิรูปคาทอลิกหรือ Counter Reformation มีการตั้งศาลไต่สวนศาสนาหรือโรมันอินควิซิชันและดัชนีหนังสือต้องห้ามบรรยากาศแห่งเสรีภาพทางความคิดในยุคเรเนซองส์ถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวงนักวิทยาศาสตร์อย่างกาลิเลโอกาลิเลอีผู้ยืนยันว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกนำตัวขึ้นศาลไต่สวนและบังคับให้ถอนคำพูดอิตาลีที่เคยเป็นผู้นำทางนวัตกรรมกลับถูกทิ้งไว้เบื้องหลังในยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของอิตาลีมากที่สุดคือการผงาดขึ้นของรัฐเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือนั่นคือดัชชีซาวอยหรือต่อมาคือราชอาณาจักรพีดมอนซาร์ดิเนียดินแดนภูเขาที่ยากจนแห่งนี้มีผู้นำที่มองการไกลและเน้นการสร้างกองทัพที่ทันสมัยแบบรัสเซียแม้ในเวลานี้พวกเขาจะยังเป็นเพียงรัฐระดับรองแต่ราชวงศ์ซาวอยกำลังค่อยๆสะสมกำลังและความชอบธรรมในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 คาบสมุทรอิตาลียังคงหลับไหลอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ต่างชาติและศาสนจักรแต่แล้วสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจากฝรั่งเศสก็ได้พัดพาเอาประกายไฟแห่งการปฏิวัติข้ามเทือกเขาแอลป์มาด้วยในปีค.ศ. 1796 นายพลหนุ่มชาวคอร์ซิการนามว่านโปเลียนโบนาปาร์ตได้นำกองทัพฝรั่งเศสที่หิวโหยและขาดแคลนอุปกรณ์บุกทะลวงเข้าสู่อิตาลีตอนเหนือนโปเลียนไม่ได้มาเพียงเพื่อยึดครองแต่เขานำอุดมการณ์เสรีภาพเสมอภาคพราดรภาพมาด้วยกองทัพออสเตรียถูกบดขยี้นครรัฐเก่าแก่ถูกกวาดล้างแม้กระทั่งสาธารณรัฐเวนิสที่ยิ่งใหญ่มานับพันปีก็ถูกยุบนโปเลียนได้จัดตั้งรัฐหุ่นเชิดขึ้นใหม่เช่นสาธารณรัฐซิซาลไพน์หรือหลังจากนั้นเมื่อเขาตั้งตนเป็นจักรพรรดิเขาก็ได้สถาปนาราชอาณาจักรอิตาลีขึ้นทางตอนเหนือโดยมีเขาเองเป็นกษัตริย์แม้ในความเป็นจริงนโปเลียนจะขูดรีดภาษีและปล้นชิงงานศิลปะของอิตาลีกลับไปฝรั่งเศสแต่การปกครองของเขาได้ทิ้งมรดกที่สำคัญที่สุดไว้นั่นคือแนวคิดเรื่องชาติอิตาลี
เป็นครั้งแรกในรอบหลายศตวรรษที่ชาวอิตาลีได้เห็นธงไตรรงค์เขียว ขาว แดงได้ใช้กฎหมายเดียวกันและเริ่มตระหนักว่าพวกเขาเป็นชนชาติเดียวกันไม่ใช่แค่คนมิลานคนเวนิสหรือคนเนเปิลส์เมื่อนโปเลียนพ่ายแพ้และถูกเนรเทศมหาอำนาจยุโรปได้จัดการประชุมที่กรุงเวียนนาในปีค.ศ. 1815 เพื่อจัดระเบียบโลกใหม่พวกเขาลบภาพประเทศอิตาลีทิ้งไปและแบ่งคาบสมุทรกลับคืนให้ราชวงศ์เก่าแก่ออสเตรียกลับมาครองตอนเหนือราชวงศ์บูรบองปกครองตอนใต้และรัฐสันตะปาปากลับมาขั้นกลางเคลเมนส์ฟอนเมทเทนิกอัครมหาเสนาบดีออสเตรียถึงกับกล่าวเย้ยหยันว่าอิตาลีเป็นเพียงแค่คำเรียกทางภูมิศาสตร์แต่จิตวิญญาณแห่งชาติที่ถูกปลุกขึ้นมาแล้วไม่อาจดับลงได้ง่ายๆชาวอิตาลีที่โกรธแค้นเริ่มตั้งสมาคมลับเพื่อต่อต้านผู้ปกครองต่างชาติที่โด่งดังที่สุดคือกลุ่มคาร์โบนารีหรือคนเผาถ่านพวกเขาก่อกบฏหลายครั้งในทศวรรษที่ 1820 และ 1830 แม้จะถูกออสเตรียปราบปรามอย่างโหดเหี้ยมแต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการฟื้นฟูชาติที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า Risorgimento หรือการคืนชีพการรวมชาติอิตาลีจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากปราศจากบุรุษ3 คนที่มีบุคลิกและแนวทางต่างกันสุดขั้วแต่เป้าหมายเดียวกันจูเซเป มัสซินีหัวใจแห่งการรวมชาติมัสซินีคือนักอุดมคติและนักปลุกระดมเขาตั้งขบวนการอิตาลีหนุ่มหรือยังอิตาลีเชื่อมั่นว่าอิตาลีต้องรวมตัวกันเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยด้วยมือของประชาชนเองแม้การลุกคือที่เขาเป็นผู้นำจะล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าและตัวเขาต้องลี้ภัยไปตลอดชีวิตแต่งานเขียนของเขาคือเชื้อไฟที่จุดประกายความรักชาติให้กับคนหนุ่มสาวทั้งคาบสมุทรคาคามิโล เบนโซ ดีคาวัวมันสมองแห่งการรวมชาติต่างจากมัตซินีที่ฝันถึงอุดมคติคาวัวคือนักการเมืองผู้เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรพีดอมอนซาร์ดิเนียรัฐเดียวที่มีกษัตริย์เป็นชาวอิตาลีคือพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่2คาวัวมองโลกตามความเป็นจริงเขาตระหนักว่าอิตาลีไม่มีทางชนะกองทัพออสเตรียได้ด้วยลำพังเขาจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการทูตดึงฝรั่งเศสภายใต้จักรพรรดินโปเลียนที่3เข้ามาเป็นพันธมิตรนำไปสู่สงครามประกาศอิสรภาพอิตาลีครั้งที่2ในปีค.ศ. 1859พีดอมอนและฝรั่งเศสเอาชนะออสเตรียได้ทำให้พีดอมอนผนวกแคว้นลอมบาร์เดียและรัฐทางตอนกลางของอิตาลีเข้ามาไว้ได้สำเร็จจูเซปเป้ การิบัลดีดาบแห่งการรวมชาติในขณะที่คาวัวเล่นเกมการเมืองอยู่ทางเหนือการิบัลดียอดนักรบและวีรบุรุษผู้เป็นที่รักของประชาชนได้ทำสิ่งที่โลกต้องตะลึงในปีค.ศ. 1860เขาได้นำทัพอาสาสมัครเพียง1,000 คนเศษที่สวมเสื้อเชิ้ตสีแดงหรือขบวนการ Red Shirts หรือการเดินทางของคน1,000 คนล่องเรือไปขึ้นฝั่งที่เกาะซิซิลีด้วยความกล้าหาญและยุทธวิธีแบบกองโจรประกอบกับการสนับสนุนของประชาชนที่เกลียดชังราชวงศ์บูบองการิบัลดีสามารถพิชิตราชอาณาจักรซิซิลีทั้ง2 แห่งที่ครอบคลุมอิตาลีตอนใต้ทั้งหมดด้วยกองทัพประจำการนับแสนนายได้อย่างปาฏิหาริย์เมื่อการิบัลดียึดตอนใต้ได้สำเร็จเขากำลังเดินทัพมุ่งหน้าสู่กรุงโรมคาวัวเกิดความหวาดระแวงว่าการโจมตีโรมอาจทำให้ฝรั่งเศสซึ่งปกป้องพระสันตะปาปาอยู่เข้าแทรกแซงและกลัวว่าการิบัลดีจะตั้งสาธารณรัฐทางใต้คาวัวจึงส่งกองทัพพีดมอนต์ลงใต้ไปสกัดกั้นการพบกันระหว่างพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่2และการิบัลดีเกิดขึ้นที่เมืองติอาโนในประวัติศาสตร์นี่คือช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายหากการิบัลดีปฏิเสธอิตาลีจะเข้าสู่สงครามกลางเมืองทันทีแต่เพื่อเห็นแก่การรวมชาติการิบัลดีได้ถอดหมวกออกโค้งคำนับและกล่าวว่าขอจงส่งพระเจริญกษัตริย์แห่งอิตาลีเขายอมมอบดินแดนทั้งหมดที่ยึดมาได้ให้กับพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลก่อนจะปลีกตัวกลับไปทำฟาร์มอย่างเงียบๆและปฏิเสธยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งสิ้นในวันที่17 มีนาคมค.ศ. 1861รัฐสภาได้ประกาศจัดตั้งราชอาณาจักรอิตาลีขึ้นอย่างเป็นทางการโดยมีพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่2เป็นปฐมกษัตริย์
แม้อิตาลีจะรวมเป็นหนึ่งแต่จิ๊กซอว์สำคัญยังขาดหายไป2 ชิ้นคือกรุงโรมภายใต้พระสันตะปาปาและเวนิสภายใต้ออสเตรียอิตาลีอาศัยความขัดแย้งของมหาอำนาจอื่นให้เป็นประโยชน์ในปี 1866 เมื่อออสเตรียทำสงครามกับปรัสเซียอิตาลีได้ฉวยโอกาสเข้าร่วมกับปรัสเซียแม้กองทัพอิตาลีจะพ่ายแพ้ในสมรภูมิแต่ชัยชนะของปรัสเซียทำให้ออสเตรียต้องยอมยกเวนิสให้แก่อิตาลีท้ายที่สุดในปีคศ 1870 สงครามฝรั่งเศสปรัสเซียได้ปะทุขึ้นฝรั่งเศสจำต้องถอนทหารที่คุ้มครองกรุงโรมออกไปกองทัพอิตาลีจึงบุกทะลวงกำแพงกรุงโรมที่พอต้าเปียและผนวกกรุงโรมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชาติสมเด็จพระสันตะปาปาไพอัสที่ 9 โกรธแค้นอย่างมากพระองค์ขังตัวเองอยู่ในนครวาติกันและประกาศตนเป็นนักโทษแห่งวาติกันแต่อย่างไรก็ตามในที่สุดความฝันของกวีนักรบและนักการเมืองก็กลายเป็นความจริงโรมได้กลายเป็นเมืองหลวงของชาติอิตาลีที่รวมเป็นหนึ่งเดียวแผ่นดินที่แตกร้าวมานานกว่า 1,300 ปีนับตั้งแต่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันได้กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งแม้ความฝันแห่งริซอร์จิเมนโตจะบรรลุผลและอิตาลีได้รวมเป็นหนึ่งบนแผนที่แต่ในความเป็นจริงมัสซิโม ดาเซลิโยรัฐบุรุษชาวอิตาลีได้กล่าวประโยคอันโด่งดังไว้ว่าเราสร้างอิตาลีสำเร็จแล้วบัดนี้เราต้องสร้างคนอิตาลีอิตาลีในยุคเริ่มต้นราชอาณาจักรเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำภาคเหนือเริ่มก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมในขณะที่ภาคใต้ยังคงจมอยู่ในความยากจนระบบศักดินาและการกดขี่ซึ่งนำไปสู่การอพยพครั้งมโหฬารของชาวอิตาลีนับล้านคนข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อแสวงหาชีวิตใหม่ในอเมริกาเมื่อสงครามโลกครั้งที่1ปะทุขึ้นในปีคศ 1914 ในตอนแรกอิตาลีประกาศความเป็นกลางแม้จะเคยทำสนธิสัญญาพันธมิตรกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการีก็ตามแต่ด้วยความปรารถนาที่จะทวงคืนดินแดนที่มีคนพูดภาษาอิตาลีที่ยังอยู่ใต้อำนาจออสเตรียเช่นเทรนติโนและทริเอสเตอิตาลีจึงตัดสินใจทำสนธิสัญญาลับที่ลอนดอนในปี 1915 และหันมาประกาศสงครามกับออสเตรียฮังการีเข้าข้างฝ่ายไตรภคี อังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียแนวรบของอิตาลีเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่หฤโหดที่สุดในสงครามโลกทหารอิตาลีต้องทำสงครามภูเขาท่ามกลางหิมะและเทือกเขาแอลป์สที่หนาวเหน็บเกิดการสู้รบนองเลียดที่แม่น้ำอีซอนโซนับ10 ครั้งและประสบความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับที่คาปอเรโตก่อนจะพลิกกลับมาเอาชนะได้ในสมรภูมิวิกตอริโอเวเนโตในช่วงปลายสงครามอิตาลีสูญเสียทหารไปกว่า 600,000 นายแต่เมื่อสงครามจบลงและมีการทำสนธิสัญญาแวร์ซายน์อิตาลีกลับไม่ได้ดินแดนทั้งหมดตามที่มหาอำนาจเคยสัญญาไว้กวีแห่งชาติกาเบรีเอล ดันนุนซิโอได้ขนานนามสิ่งนี้ว่าชัยชนะที่แหว่งวิ่นหรือวิกตอเรียมูติลาตาสร้างความบาดหมางและขมขืนใจให้กับทหารผ่านศึกและชาวอิตาลีทั่วประเทศอย่างลึกซึ้งความบอบช้ำจากสงครามตามมาด้วยวิกฤตเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงและการประท้วงหยุดงานของกรรมกรที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการปฏิวัติรัสเซียช่วงเวลาที่เรียกว่า2 ปีสีแดงหรือ Biennio Rosso ความหวาดกลัวต่อลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้ชนชั้นกลางและนายทุนต่างมองหาอัศวินขี่ม้าขาวที่จะมาฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยท่ามกลางความวุ่นวายนี้เบนิโต มุสโสลินีอดีตนักสังคมนิยมที่ผันตัวมาเป็นชาตินิยมขวาจัดได้ก่อตั้งพรรคฟาสซิสต์แห่งชาติเขาจัดตั้งกองกำลังกึ่งทหารสวมเสื้อเชิ้ตสีดำ Black Shirts ออกกวาดล้างและทุบตีพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายอย่างรุนแรงในเดือนตุลาคมคริสตศักราช 1922 มุสโสลินีได้จัดฉากการเดินขบวนครั้งประวัติศาสตร์การเดินขบวนสู่กรุงโรมแทนที่จะสั่งให้กองทัพเข้าปราบปรามกบฏพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่ 3กลับหวาดกลัวสงครามกลางเมืองจึงตัดสินใจยอมจำนนและแต่งตั้งให้มุสโสลินีขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีภายในเวลาไม่กี่ปีมุสโสลินีได้รื้อถอนระบบประชาธิปไตยทิ้งไปสังหารคู่แข่งทางการเมืองปิดหนังสือพิมพ์ฝ่ายค้านและสถาปนาระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จโดยตั้งตนเป็นอิลดูเช่หรือท่านผู้นำ
มุสโสลินีสัญญาว่าจะรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันกลับคืนมาเขาปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานสร้างภาพลักษณ์รัฐที่เข้มแข็งและทำสนธิสัญญาลาเทรันกับพระสันตะปาปาในปี 1929 เพื่อยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ตอนรวมชาติโดยยอมรับวาติกันให้เป็นรัฐอิสระความทะเยอทะยานของมุสโสลินีนำอิตาลีไปสู่หายนะเขาทำสงครามรุกรานเอธิโอเปียอย่างโหดร้ายและผูกมิตรกับอดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมนีผ่านสนธิสัญญาเหล็กเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ปะทุขึ้นอิตาลีประกาศเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะในปี 1940 แต่กองทัพอิตาลีไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่โฆษณาชวนเชื่อไว้พวกเขาขาดแคลนยุทโธปกรณ์และเสบียงการบุกกรีซและแอฟริกาเหนือประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงจนเยอรมนีต้องส่งกองทัพมาช่วยกู้สถานการณ์และทหารอิตาลีหลายแสนนายต้องไปจบชีวิตอย่างน่าเวทนาในทุ่งน้ำแข็งของสหภาพโซเวียตจุดเปลี่ยนมาถึงในเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช 1943 เมื่อกองทัพสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกที่เกาะซิซิลีสภาแกรนด์คาวซิลของฟาสซิสต์ได้ลงมติปลดมุสโสลินีออกจากตำแหน่งพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่ 3 สั่งจับกุมเขาและอิตาลีได้แอบทำสัญญายอมจำนนต่อสัมพันธมิตรแต่ฮิตเลอร์ไม่ยอมเสียอิตาลีไปง่ายๆกองทัพเยอรมันบุกยึดอิตาลีตอนเหนือและตอนกลางทันทีส่งหน่วยคอมมานโดไปชิงตัวมุสโสลินีออกมาและตั้งรัฐหุ่นเชิดสาธารณรัฐซาโลขึ้นทางตอนเหนืออิตาลีจึงตกอยู่ในสภาพสงครามกลางเมืองอย่างเต็มรูปแบบกองทัพสัมพันธมิตรค่อยๆตีผ่านแนวป้องกันของเยอรมันขึ้นมาจากทางใต้ในขณะที่ขบวนการต่อต้านของชาวอิตาลีหรือพาร์ติซานได้จับอาวุธขึ้นสู้รบแบบกองโจรกับทั้งพวกนาซีและฟาสซิสต์อย่างดุเดือดในเดือนเมษายน ค.ศ. 1945 เมื่อแนวรบเยอรมันพังทลายมุสโสลินีพยายามหลบหนีไปสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกับภรรยาน้อยแต่ถูกกลุ่มพาร์ติซานจับตัวได้เขาถูกประหารชีวิตและนำศพไปห้อยหัวประจานในปั๊มน้ำมันในเมืองมิลานปิดฉากยุคเผด็จการฟาสซิสต์อย่างน่าอนาถเมื่อสงครามสิ้นสุดลงอิตาลีเหลือเพียงซากปรักหักพังบ้านเมืองถูกทำลายเศรษฐกิจพังพินาศแต่ท่ามกลางเท่าฐานชาวอิตาลีโกรธแค้นสถาบันกษัตริย์ที่ปล่อยให้มุสโสลินีเถลิงอำนาจและนำพาประเทศไปสู่ความพินาศพระเจ้าวิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่ 3 ทรงสละราชสมบัติให้กับพระโอรสพระเจ้าอุมเบริโตที่ 2 ด้วยหวังว่าจะกอบกู้ภาพลักษณ์ของราชวงศ์ในวันที่ 2 มิถุนายน ค.ศ. 1946 รัฐบาลได้จัดให้มีการลงประชามติครั้งประวัติศาสตร์เพื่อให้ประชาชนเลือกว่าจะคงระบอบกษัตริย์ไว้หรือจะเปลี่ยนประเทศเป็นสาธารณรัฐการลงคะแนนครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อิตาลีที่ผู้หญิงมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงผลการนับคะแนนออกมาว่าประชาชนร้อยละ 54.3 โหวตให้เปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐราชวงศ์ซาวอยที่เคยเป็นผู้นำในการรวมชาติอิตาลีถูกเชิญออกนอกประเทศและห้ามกลับเข้ามาเหยียบแผ่นดินอิตาลีอีกกฎหมายนี้เพิ่งถูกยกเลิกไปในช่วงต้นยุคปี 2000 วันที่ 2 มิถุนายนจึงกลายเป็นวันชาติของอิตาลีเฟสตาเดลลาเรปุบลิการัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ร่างขึ้นเน้นย้ำถึงสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยและการป้องกันไม่ให้ระบอบเผด็จการกลับมามีอำนาจได้อีกเรื่องราวของอิตาลีตั้งแต่ชุมชนคนเลี้ยงแกะริมแม่น้ำไทเบอร์การผงาดขึ้นของโรมความมืดมนในยุคกลางแสงสว่างแห่งเรเนซองส์การหลั่งเลือดเพื่อรวมชาติจนถึงการปฏิเสธเผด็จการและก้าวสู่ประชาธิปไตยได้เดินทางมาถึงบทสรุปในหน้าประวัติศาสตร์ปี 1946 ประเทศอิตาลียุคใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการบนความทรงจำอันเจ็บปวดและเกียรติภูมิอันยาวนานนับพันปี